นานมาแล้วยังมีเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองวิสุรนครเมืองวิสุรนครนั้นกำลังถูกรุกรานอย่างหนักและฝ่ายข้าศึกก็มีกำลังมากที่สำคัญพวกข้าศึกยังมีพ่อมดหมอผีร่วมมากับกองทัพด้วยจึงทำให้วิสุรนครนั้นเริ่มเพลียงพล้ำเพราะไม่มีผู้ใดที่จะต่อกรในเรื่องคาถาอาคมได้ถ้าด้วยพละกำลังระหว่างทหารทำศึกกันวิสุรนครก็ยังพอที่จะต้านทานไว้ได้แต่เมื่อถูกจัดการด้วยสิ่งเหนือธรรมชาติจึงทำให้เมืองต้องตกเป็นของข้าศึกไปในที่สุดและเจ้าเมืองกับบุคคลที่เป็นกำลังสำคัญหลายคนต่างก็ถูกจับตัวและถูกจองจำไว้ในคุกมืดรอวันที่จะนำไปประหารชีวิตแต่ลูกชายของเจ้าเมืองทั้งสองคนนั้นได้หนีออกจากเมืองไปได้ทั้งคู่ได้ขี่ม้าไปอย่างเร่งรีบเพื่อจะไปหาใครบางคนลูกชายคนโตของเจ้าเมืองมีชื่อว่าศักดิเทพและน้องชายของเขาชื่อว่าศักดิราชทั้งคู่เสียใจมากที่ไม่สามารถช่วยพ่อแม่และบ้านเมืองไว้ได้เมื่อจวนตัวผู้เป็นพ่อได้บอกให้ทั้งสองคนรีบหนีออกไปเพื่อจะไปพบกับฤาษีตนหนึ่งโดยฤาษีตนนั้นอยู่ในป่าใหญ่ที่ห่างไกลจากเมืองมากทั้งคู่เลยต้องรีบเดินทางเพื่อจะไปขอความช่วยเหลือและจะได้รีบกลับมาช่วยทุกคนที่ถูกจับตัวไว้รวมทั้งทวงเมืองกลับคืนมาด้วยศักดิเทพและน้องชายเดินทางทั้งกลางวันและกลางคืนจนกระทั่งไปถึงอาสมของฤาษีและทั้งคู่ก็หมดแรงจนร่างร่วงลงมาจากหลังม้านอนสลบอยู่ที่หน้าอาสมของฤาษีนั่นเองมากันแล้วหรือฤาษีวรรณะที่ลืมตามองดูได้พูดพึมพำอยู่คนเดียวเหมือนท่านจะรู้ว่าจะมีผู้เดินทางมาหาเมื่อศักดิเทพและน้องชายรู้สึกตัวก็รีบบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฤาษีวรรณะรับทราบและขอการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแต่ท่าทางของท่านนั้นกลับนิ่งเงียบดูไม่ทุกข์ร้อนใดๆเลยจนศักดิราชเริ่มไม่ชอบใจนักท่านพ่อบอกว่าท่านช่วยได้แต่ท่านกลับไม่สนใจเมื่อศักดิเทพได้ยินน้องชายพูดออกไปอย่างนั้นเขาก็รีบห้ามปรามแล้วเขาก็สอบถามกับฤาษีวรรณะว่าจะมีหนทางไหนที่จะกลับไปช่วยเหลือบ้านเมืองได้ฤาษีวรรณะบอกว่าต้องใจเย็นและเรียนรู้วิชาอาคมต่างๆเสียก่อนเพื่อที่จะไปสู้รบกับพ่อมดหมอผีของฝ่ายข้าศึกฤาษีบอกว่าทั้งสองคนจะต้องถวายตัวเป็นศิษย์ของท่านแต่ถ้าอยากรีบกลับไปช่วยเหลือทุกคนก็ให้เลือกอาวุธอะไรก็ได้ที่ท่านวางไว้ให้และกลับไปยังวิสุรนครแต่ท่านก็แนะนำให้อยู่ศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่ท่านจะสั่งสอนก่อนข้าไม่สามารถรอได้ท่านฤาษีข้าขออาวุธทั้งหมดนี้ก็แล้วกันศักดิราชที่เป็นคนใจร้อนวู่วามอยู่แล้วรีบบอกออกมาทันทีและกวาดอาวุธตรงหน้าทั้งหมดเดินออกไปเขารีบขี่ม้าออกไปทันทีโดยที่ศักดิเทพได้แต่อึดอัดใจทำอะไรไม่ถูกส่วนฤาษีวรรณะนั้นก็นั่งนิ่งๆอย่างใจเย็นจนกระทั่งศักดิราชควบม้าหายลับไปท่านจึงหันมาพูดคุยกับเขาฤาษีวรรณะถามศักดิเทพว่าทำไมถึงไม่กลับไปพร้อมกับน้องชายศักดิเทพได้ตอบกลับท่านว่าเฉพาะอาวุธที่ได้ไปนั้นคงไม่เพียงพอที่จะสู้รบกับข้าศึกได้เมื่อฤาษีฟังคำตอบก็พยักหน้าและยิ้มให้เจ้าเป็นคนมีสติและเข้าใจอะไรได้ง่ายเมื่อศักดิเทพถวายตัวเป็นศิษย์ของฤาษีวรรณะแล้วฤาษีก็ให้เขาทำสัตย์สาบานเพื่อที่จะให้การศึกษาเรียนรู้สำเร็จไปได้ด้วยดีโดยคำสาบานก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ข้อข้อแรกก็คือห้ามดื่มสุราเมรัยข้อ2ห้ามแตะต้องศพและข้อที่3คือห้ามตัดผมโดยเด็ดขาดซึ่งศักดิเทพก็ยอมทำสัตย์สาบานในทุกอย่างชายหนุ่มถามฤาษีวรรณะว่าเขาต้องศึกษาเล่าเรียนอยู่นานเท่าไหร่และพอรู้ว่าจะต้องอยู่กับฤาษีเป็นเวลา1 ปีเต็มเขาก็ตกใจมากเพราะถ้าใช้เวลานานขนาดนั้นเขาก็คงจะกลับไปช่วยเหลือใครไม่ได้อย่างแน่นอนข้ากลัวว่าจะช่วยเหลือพ่อแม่และบ้านเมืองไว้ไม่ได้ถ้าต้องอยู่นานนับปีเจ้าไม่ต้องห่วงทุกคนจะอยู่รอเจ้าศักดิเทพได้อยู่กับฤาษีวรรณะ
และศึกษาเรียนรู้วิชาต่างๆด้วยความตั้งใจจนเวลาผ่านไปครบ1 ปีและเขากลายเป็นชายหนุ่มผมยาวที่ดูแปลกตาเมื่อถึงวันที่จะต้องกลับไปยังวิสุรนครฤาษีวรรณะได้นำดาบบิ่นเล่มโตออกมาให้กับเขาพอเห็นลักษณะของดาบศักดิเทพก็แปลกใจมากแต่ไม่ได้สอบถามอะไรฤาษีวรรณะได้กำชับกับศักดิเทพว่าจงอย่าผิดคำสาบานเพราะถ้าผิดคำสาบานเมื่อไหร่วิชาความรู้ต่างๆที่ได้ร่ำเรียนมาก็จะหายไปข้าให้สัญญาขอรับและข้าจะไม่ผิดคำสาบานโดยเด็ดขาดหลังจากกราบลาฤาษีวรรณะแล้วศักดิเทพก็ออกเดินทางแต่เขานั้นโชคร้ายเพราะจู่ๆก็หลงทางเข้าไปในป่าลึกและไม่ว่าจะรีบเดินทางบุกป่าฝ่าดงไปในทิศทางไหนเขาก็กลับไปไม่ถึงวิสุรนครสักทีจนชายหนุ่มเริ่มเหนื่อยล้าและเสบียงอาหารที่ติดตัวมาก็หมดลงรวมทั้งน้ำดื่มด้วยเขาจึงเดินทางตามหาลำธารน้ำแต่ก็หาไม่พบและไม่นานเขาก็หลุดพ้นจากป่าทึบและเข้าไปในผืนป่าที่แห้งแล้งกันดารศักดิเทพหิวน้ำจนคอแห้งผากไปหมดแต่พอมองดูทางไหนก็เห็นแต่พื้นดินแห้งแล้งและต้นไม้ยืนตายซากเขานั้นอยากจะหันหลังกลับไปที่ป่าทึบอีกครั้งแต่ฤาษีวรรณะได้บอกกล่าวเอาไว้แล้วว่าห้ามย้อนกลับไปทางเดิมเขาเลยจำเป็นต้องเดินทางไปข้างหน้าเท่านั้นศักดิเทพรู้สึกเหน็ดเหนื่อยและหิวน้ำมากและเขาก็ได้เจอกับชายแก่คนหนึ่งกำลังยืนเก็บฟืนอยู่ศักดิเทพเห็นกระบอกน้ำวางอยู่ข้างๆชายแก่เขาจึงตรงรีเข้าไปขอดื่มน้ำท่านตาขอข้าดื่มน้ำสักหน่อยเถิดชายแก่คนนั้นก็ยื่นกระบอกน้ำให้กับเขาเมื่อศักดิเทพรับมาก็ดื่มในทันทีเขาดื่มน้ำไปพอประมาณและรับรู้ได้ว่าน้ำในกระบอกนั้นไม่ใช่น้ำเปล่าแต่มันคือสุราศักดิเทพตกใจมากที่ได้ผิดคำสาบานข้อที่1ไปแล้วเขารู้สึกไม่สบายใจเลยแต่ก็ยังชื้นใจอยู่บ้างที่คำสาบานอีก2 ข้อยังคงอยู่ชายหนุ่มเดินทางต่อไปและหลุดเข้าไปในป่าแห่งหนึ่งที่นั่นเขาพบกับลำธารใหญ่เมื่อเห็นน้ำในลำธารก็ทำให้เขาคิดได้ว่าเขานั้นหิวน้ำจนขาดสติไปถ้าแค่เขาถามไถ่สักนิดและอดทนอีกสักหน่อยเขาก็จะมาดื่มน้ำที่นี่ได้แล้วข้านี่ช่างโง่นักศักดิเทพเดินทางต่อไปจนไปพบกับหมู่บ้านกลางป่าและที่นั่นเขาเห็นคบไฟมากมายถูกจุดเรียงรายอยู่โดยรอบหมู่บ้านและแม้จะดึกแล้วแต่ชาวบ้านก็ยังคงทำอะไรบางอย่างกันอยู่เขาอยากรู้ว่าทำไมคนที่นี่ถึงยังไม่หลับไม่นอนกันและอยากจะขออาศัยค้างคืนด้วยจึงขี่ม้าเข้าไปแล้วเขาก็เห็นชาวบ้านที่เป็นผู้ชายหลายคนกำลังช่วยกันต่อไม้ให้เป็นรถลากและได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงดังมาจากกระท่อมหลังหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่หรือชาวบ้านบอกว่าพ่อเฒ่าที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านป่วยหนักและพวกเขาจะต้องพาไปหาหมอยาวิเศษที่อยู่ในถ้ำบนเนินเขาแต่ระยะทางจากหมู่บ้านไปที่ถ้ำนั้นไกลเกินจะแบกหามพ่อเฒ่าไปกันได้จึงได้ช่วยกันต่อไม้ให้เป็นรถลากเพื่อจะช่วยทุ่นแรงและทุ่นเวลาในการเดินทางพอศักดิเทพรู้อย่างนั้นก็อาสาพาพ่อเฒ่าไปหาหมอวิเศษเองเพราะเขามีม้าซึ่งไปได้เร็วกว่ารถลากอย่างแน่นอนชาวบ้านทั้งหมดก็เห็นด้วยและได้ช่วยกันพยุงพ่อเฒ่าขึ้นหลังม้าเมื่อชายหนุ่มรับรู้เส้นทางแล้วก็รีบควบม้าออกไปทันทีจนกระทั่งเช้ามืดเขาก็ไปถึงทางเข้าถ้ำแต่ทางเข้าไปยังถ้ำนั้นไม่สามารถขี่ม้าเข้าไปได้เขาจึงอุ้มพ่อเฒ่าที่เริ่มไม่ได้สติแล้วให้เดินไปแต่แล้วพ่อเฒ่าก็สิ้นใจอยู่ในอ้อมแขนของเขาเมื่อศักดิเทพเห็นว่าพ่อเฒ่าตายแล้วก็ทั้งเสียใจและตกใจเขาเสียใจที่ช่วยเหลือพ่อเฒ่าไม่ได้และตกใจที่ผิดคำสาบานในข้อที่2เมื่อนำศพของพ่อเฒ่ากลับมาที่หมู่บ้านศักดิเทพก็ออกเดินทางต่อและเขาได้หลงเข้าไปในเมืองลับแลศักดิเทพเห็นชาวเมืองต่างก็หัวล้านไร้เส้นผมจริงๆแล้วศักดิเทพนั้น
สามารถออกมาจากหมู่บ้านลับแลได้ด้วยอาคมที่เขาร่ำเรียนมาแต่เขาอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาวบ้านชาวเมืองที่นี่ทำไมทุกคนถึงดูเหมือนร่างไร้วิญญาณและที่ศีรษะก็ไม่มีเส้นผมศักดิเทพขี่ม้าไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีใครสนใจเขาเลยทุกคนดูเหมือนเลื่อนลอยจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวและทันใดนั้นเขาก็ตกใจมากเพราะจู่ๆก็มียายแก่คนหนึ่งที่แต่งตัวเหมือนกับแม่มดหมอผีวิ่งเข้ามาหาเขาด้วยท่าทางที่ดีใจอย่างสุดขีดใช่แล้วโอ้สวรรค์ส่งคนช่วยเหลือมาแล้วยายแก่คนนั้นบอกว่าเป็นแม่หมอของเมืองและชาวเมืองนั้นถูกสาปให้ไร้เส้นผมตัวแห้งผอมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ได้เส้นผมจากชายหนุ่มที่หลงเข้ามาในดินแดนเมืองลับแลไปทำพิธีชาวบ้านชาวเมืองก็จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งแม่หมอคนนั้นคุกเข่าอ้อนวอนขอตัดผมของศักดิเทพซึ่งทำให้เขาคิดหนักเพราะใจก็อยากจะช่วยเหลือแต่ถ้าทำไปเขาก็จะผิดคำสาบานข้อที่3แล้วเขาจะกลับไปช่วยเหลือบ้านเมืองของเขาได้อย่างไรกันศักดิเทพตัดสินใจลำบากมากแต่พอหันไปเห็นเด็กน้อยตัวเล็กๆหลายคนที่ดูซีดเซียวไร้เส้นผมและหน้าผอมต่อเขาก็ยอมให้แม่หมอตัดผมของเขาในทันทีเมื่อแม่หมอนำผมไปทำพิธีชาวบ้านชาวเมืองก็มีผมงอกออกมาและร่างกายก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งทุกคนมานั่งรายล้อมคุกเข่ากราบขอบคุณศักดิเทพที่นั่งอยู่บนหลังม้าชายหนุ่มรู้สึกสุขใจอย่างประหลาดแต่พอเดินทางออกมาจากเมืองลับแลเขาก็กลับทุกข์ใจเป็นอย่างมากเพราะเขาได้ผิดคำสาบานจนหมดทุกข้อแล้วเขากังวลว่าจะกลับไปช่วยเหลือวิสุรนครได้อย่างไรแล้วข้าจะทำเช่นไรดีศักดิเทพเดินทางไปพร้อมกับความไม่สบายใจจนกระทั่งหลุดพ้นจากป่าและเข้าไปในเขตแดนของวิสุรนครเขาได้ปลอมตัวเข้าไปสืบข่าวคราวจนได้รู้ว่าพ่อแม่และน้องชายของเขานั้นยังคงมีชีวิตอยู่ซึ่งถูกจับขังอยู่ในคุกหลวงและทหารบางส่วนของเมืองกับบุคคลสำคัญต่างก็ถูกขังอยู่ในคุกมืดศักดิเทพได้ช่วยเหลือทุกคนที่ถูกขังอยู่ในคุกมืดออกมาได้ทั้งหมดและได้นำทุกคนไปหลบซ่อนตัวอยู่นอกเมืองหลังจากนั้นก็วกกลับมาเพื่อจะช่วยพ่อแม่และน้องชายแต่เขาก็ถูกพ่อมดหมอผีจับตัวได้ศักดิเทพจึงได้ดึงดาบบิ่นเล่มใหญ่ออกมาพอพ่อมดหมอผีเห็นดาบนั้นพวกเขาก็หัวเราะขบขันนั่นเจ้าจะสู้กับพวกข้าด้วยดาบบิ่นนี่หรือ ศักดิเทพมีสีหน้าไม่มั่นใจเอาเสียเลยแต่ก็คิดจะสู้จนตัวตายเขาได้หลับตาลงและระลึกถึงฤาษีวรรณะและได้บอกกล่าวขอโทษถึงการผิดคำสาบานทั้ง3ข้อจนไม่สามารถต่อกรกับพ่อมดหมอผีได้แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงของฤาษีวรรณะพูดขึ้นมาข้อแรกเจ้าผิดคำสาบานเพราะขาดสติแต่ข้อ2และข้อ3เจ้าทำไปเพราะเมตตาข้าถือว่าเจ้าผ่านการทดสอบเจ้ามีความอดทนมีความมุ่งมั่นและมีใจเมตตาวิชาความรู้ที่เจ้าร่ำเรียนไปนั้นจะทำให้เจ้าชนะได้จงใช้สติปัญญาและใช้ใจคิดว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรเมื่อเจ้าคิดออกดาบบิ่นเล่มนั้นก็จะคมกริบเมื่อศักดิเทพลืมตาขึ้นแววตาของเขาก็เงียบนิ่งเขาร่ายมนต์คาถาที่ร่ำเรียนมาเป่าพรวดลงไปที่ดาบบิ่นเล่มนั้นจากนั้นก็ฟาดฟันพ่อมดหมอผีและข้าศึกที่เข้ามายึดเมืองแม้ดาบเล่มนั้นจะบินแต่กลับฟันร่างของทุกคนจนขาดเป็น2 ท่อนและขาดใจตายทั้งที่ดวงตายังเบิกโพรงอยู่ศักดิเทพได้ช่วยเหลือพ่อแม่และน้องชายออกมาจากคุกได้อย่างปลอดภัยและได้ขึ้นครองวิสุรนครต่อจากผู้เป็นพ่อนับตั้งแต่นั้นมาและเขาได้รู้แล้วว่าสิ่งที่ฤาษีวรรณะสั่งสอนและทดสอบเขานั้นไม่ใช่เพื่อที่จะให้เขากลับมาช่วยกอบกู้บ้านเมืองเพียงอย่างเดียวแต่ได้ฝึกฝนในทุกๆอย่างเพื่อให้เขานั้นเป็นเจ้าเมืองที่ดีนั่นเอง